กิ๊บไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเวลาไปเที่ยวเขาต้องเลือกว่าจะเลือกเสพทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าเลือกที่จะถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์และสูญเสียโอกาสที่จะได้อยู่กับปัจจุบันเอาจริงๆไม่ต้องเป็นครีเอเตอร์หรอกกิ๊บคิดว่าทุกคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้บ้างแหละเราใช้ชีวิตกันอยู่กับโซเชียลมีเดียเราลงทุนจ่ายตังค์แพงไปเที่ยวเราก็อยากมีภาพสวยๆมาโพสต์ยิ่งถ้าเป็นครีเอเตอร์ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือเป็นงานเป็นอาชีพแล้วก็ต้องมีคอนเทนต์กลับมาโพสต์แต่นั่นแปลว่าเราหมดเวลาไปกับการบันทึกมากกว่าการใช้ชีวิตจริงๆหรือเปล่าแต่ภาพมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองเป็น travel YouTuber นะถึงแม้ว่าทุกคลิปจะมีสปอนเซอร์ผ่านมาทั้งช่วงที่รู้สึกว่าไปเที่ยวแล้วเครียดผ่านมาจนถึงตอนนี้ที่ไม่รู้สึกแบบนั้นแหละก็เลยคิดขึ้นมาว่าที่หลายๆคนบอกว่ามันต้องเลือกระหว่างจะถ่ายคอนเทนต์หรือว่าจะใช้ชีวิตหรือว่าจะอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ต้องเลือกก็ได้นะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังรวมถึงเรื่องที่เคยมองว่าตัวเองเป็นคนพูดไม่เก่งมาก่อนไม่ชอบพูดหน้ากล้องต่อหน้าเพื่อนๆไม่ไปเที่ยวก็คือไม่ถือกล้องเลยมาจนถึงทุกวันนี้ที่ทำมา6 ปีแหละมีคำถามที่อยากจะถามเล่นๆคือเชื่อว่าหลายคนที่ดูช่องนี้ก็น่าจะเป็นคนทำคอนเทนต์เนาะอยากถามว่าใน3ขั้นตอน pre-production เขียนสคริปต์วางแผนขั้นตอนการถ่ายแล้วก็ขั้นตอนการตัดต่อทุกคนชอบขั้นตอนไหนมากที่สุดแล้วชอบขั้นตอนไหนน้อยที่สุดกันอย่างตัวกิ๊บเองเนี่ยเชื่อไหมว่าขั้นตอนที่ชอบน้อยที่สุดคือการถ่ายคือไม่ชอบนะแต่ว่าชอบน้อยที่สุดในขณะที่ขั้นตอนการเขียนสคริปต์วางแผนแล้วก็ขั้นตอนการตัดต่อเป็นขั้นตอนที่กิ๊บชอบที่สุดจริงๆด้วยสเกลช่องด้วยจำนวนผู้ติดตามตอนเนี้ยทุกคนคงคิดว่ากิ๊บลีควรจะมีทีมงานได้แล้วใช่ไหมควรจะมีทีมอีดิเตอร์อะไรแบบควรจะช่องใหญ่กว่านี้ได้แล้วซึ่งจริงๆกิ๊บก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะกิ๊บก็มีเจ้าช่วยถ่ายหลายๆงานแล้วก็มีน้องฟ้ามีพี่ติ๊กมีพี่จ๊อบที่คอยช่วยดูแลเรื่องเอกสารเรื่องบัญชีแต่ว่างานเอดิเตอร์เนี่ยทำใจยากมากเลยแล้วการตัดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่เหมือนกับการตัดต่อเล่าความรู้สึกของเราณเหตุการณ์นั้นอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยช่วงเวลาที่กิ๊บชอบมากที่สุดเลยนะคือเวลาที่เราแบบนั่งตัดต่อมาแบบวัน2วันแล้วใช่ไหมแล้วเวลาที่เราเจอเพลงที่มันใช่อ่ะเวลาเจอใส่เพลงแล้วแบบนี่แหละมันถูกต้องใส่ sound effects แล้วทุกอย่างมันลงตัวเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากเป็นความรู้สึกที่กิ๊บชอบมากๆแล้วก็อาจจะเรียกว่าเสพติดเลยแหละแล้วคนที่คอย support soundtrack ให้ทุกคลิปของกิ๊บมาตลอด6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ Epidemic Sound คือกิ๊บใช้เพลงของเขาแล้วก็ทำงานกับเขามาแบบนานมากอ่ะเพลงทุกเพลงแล้วก็ sound effects ที่กิ๊บใช้เนี่ยก็คือมาจาก Epidemic Sound ทั้งหมดเลยล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งออกฟีเจอร์ใหม่มาชื่อว่า Studio ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะแต่ว่ามันล้ำมากคือเราสามารถอัปโหลดวิดีโอของเราโดยที่ยังไม่ใส่เพลงไม่ใส่อะไรเลยแต่ว่าตัดเสร็จแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วตัวฟีเจอร์ Studio เนี่ยมันก็จะออกแบบ sound effects แล้วก็เลือกเพลงมาให้เราเลยคือจบเลยอ่ะเสร็จเลยไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าจะต้องเลือกเพลงอะไรหรือว่าเลือก sound effects อะไรมันดีไซน์ให้เราเสร็จสับเลยอีกฟีเจอร์นึงก็เจ๋งมากเหมือนกันชื่อว่าฟีเจอร์ assistant หรือว่าผู้ช่วยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องพิมพ์หมวดหมู่เพลงหรือว่าใส่มูดใส่อะไรเข้าไปใช่ไหมอันนี้คือเราสามารถพิมพ์อธิบายได้เลยว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์แบบไหนเช่นแบบว่าเราจะทำวล็อกแบบซินิเมติกแล้วก็สโลว์หน่อยตอนไปเที่ยว Faroe Island เขาก็จะเลือกเพลงมาให้เราเลยว่าโปรเจกต์ประมาณเนี้ยเพลงมันควรจะแนวไหนดีคือแบบมันก็ทำงานเร็วขึ้นอยู่นะถ้าใครชอบแบบนี้ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างจะได้ทดลองใช้ฟรี30 วันแล้วก็ใส่โค้ดกิฟต์25จะได้ทดลองเมื่อทดลองเราจะได้ส่วนลด25% สำหรับแผนรายปีอย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบถ่ายน้อยที่สุดซึ่งอันเนี้ยมันก็รวมไปถึงการพูดหน้ากล้องด้วยช่วงแรกกี้ก็เป็นนักทำ how to เนาะ how to เลือกสี how to จัดไฟ how to เลื่อยเปื่อยมากคลิปก็จะยาวประมาณ4 นาที6 นาทีแต่ไม่ทำบล็อกเลยเพราะว่าพอเราเริ่มทำงานหน้ากล้องแล้วใช่ไหมเวลาเราไปเที่ยวก็จะเป็นความรู้สึกว่าไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะอยากจะพักผ่อนทั้งที่จริงๆก่อนที่จะมาพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนชอบตัดคลิปท่องเที่ยวมาก่อนนะชอบตัดเก็บไว้ดูเองตัดไว้ให้แม่ดูตัดไว้ให้เพื่อนๆดูแต่พอมาพูดหน้ากล้องแล้วก็คือไม่อยากทำซะงั้นแต่ว่าจะมีอยู่คนหนึ่งที่ทักมาอยู่เรื่อยเลยสะกิดมาตลอดว่าทำสิอยากดูคนนั้นก็คือพี่ยอดกูตาสตอรี่ลองดูก็ได้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปฮ่องกงตัวแรกที่รู้สึกว่าเป็นบล็อกจริงๆความยาว16 นาทีถ้าจำไม่ผิดที่ตอนนั้นรู้สึกว่ายาวมากเป็น16 นาทีแบบแน่นๆคุมจังหวะทุกบีทแล้วปรากฏว่าผลตอบรับดีมากแล้วตอนทำก็สนุกด้วยก็เลยคิดว่าหรือเราควรจะทำแบบนี้อีกนะทุกวันนี้พี่ยอดกับบ้านกูต้าก็ยังสกิดตลอดบอกว่าอยากดูบล็อก6 ชั่วโมงแต่ว่ามันมีอยู่เงื่อนไขนึงที่เป็นข้อจำกัดในตอนนั้นคือกิฟ
ไม่เคยถือกล้องถ่ายตัวเองเลยทุกครั้งจะต้องมีเพื่อนช่วยถือกล้องให้แล้วก็ถ่ายกิฟเพราะว่าตอนนั้นอะรู้สึกแบบมันเขินมากเลยที่จะต้องถือกล้องถ่ายตัวเองแล้วก็พูดกับกล้องเวลาที่มีคนอื่นอยู่ด้วยนั่นหมายความว่ากิฟจะต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดพี่ที่ไปด้วยกันก็ยังพูดเลยว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆช่วยแบกเนี่ยน่าจะไม่รอดนะตอนนั้นก็เห็นด้วยนะเพราะว่าต้องพึ่งพาคนอื่นจริงๆก็ทำแบบนี้อยู่หลายทริปเลยจนกระทั่งวันนึงที่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองทริปเดินป่าจีนเป็นอะไรที่ยากในหลายมิติมากๆร่างกายไม่พร้อมต้องถ่ายคอนเทนต์มีสปอนเซอร์แล้วทุกคนก็เพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันทุกคนไม่มีใครรู้มาก่อนว่าจะต้องเจอกับอะไรจำได้ว่าทริปนั้นคือเครียดมากตอนแรกกิ๊กก็มีวานเพื่อนไว้ว่าจะให้ช่วยถ่ายแต่ถ้าใครเคยเดินป่าก็จะรู้ว่าสปีดการเดินแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันมันจะมาเดินหลอกกันเพื่อถ่ายคอนเทนต์คือมันไม่ง่ายสุดท้ายกิ๊กก็เลยต้องพึ่งตัวเองในขณะเดียวกันก็พยายามเอาตัวรอดไปด้วยในขณะเดียวกันก็คือถ่ายอินสปอนเซอร์ไปด้วยตอนที่นั่งตัดต่อเนี่ยจำได้ว่าไม่ชอบเลยไม่มีความสุขกับการตัดคลิปนี้เลยด้วยความที่ทริปมันก็ยากอะเนาะมันก็ทุลักทุเลก็เลยรู้สึกว่าฟุตและคลิปที่ถ่ายมามันก็มูดมันไม่เหมือนที่คิดไว้ไม่ซินิเมติกเหมือนที่เคยถ่ายมันมีความแบบว่าเลี้ยวขึ้นละมั้งแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบตอนนั้นแต่ว่าก็ตัดจนเสร็จแล้วก็ตัดจนจบแล้วก็โพสต์มีสปอนเซอร์เนาะปรากฏว่าฟีดแบ็กดีมาก ทุกคนชอบมากตอนนั้นก็เลยได้เรียนรู้ว่าคลิปมันไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้เนาะมันไม่ต้องเพอร์เฟกต์มากก็ได้นี่หว่าแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือได้เรียนรู้ว่าเรามีความสามารถพอที่จะถ่ายคลิปด้วยตัวคนเดียวได้แล้วก็ตัดออกมาเป็นคลิปที่ดีได้เป็นโมเมนต์ที่สำคัญครั้งหนึ่งเหมือนกันทริปถัดมาก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันก็คือทริปโปรตุเกสคือหลังจากที่เราได้สกิลใหม่ในการถือกล้องถ่ายตัวเองพูดหน้ากล้องด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมทริปนั้นก็มีความท้าทายใหม่ก็คือจากเดิมที่พูดในป่าคนเดียวโดยไม่มีใครสนใจมาเป็นท่ามกลางเพื่อนๆถ้าทุกคนไปย้อนดูคลิปนั้นเนี่ยจะเห็นว่ากิ๊บพยายามหาคนมายืนคุยร่วมเฟรมตลอดเลยเพราะว่าไม่อยากพูดหน้ากล้องคนเดียวคือถ้ามีเพื่อนคุยกับกล้องด้วยมันยังแบบว่าเหมือนมีคนได้คุยด้วยไงมันก็จะเขินน้อยลงใช่ไหมแล้วทริปนั้นก็เป็นทริปแรกที่กิ๊บไปเที่ยวกับเจ้าโอ้34เจ้าที่ทุกคนน่าจะเห็นหน้ากันบ่อยพอสมควรแหละเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะแต่ว่าจุดที่เซอร์ไพรส์กิ๊บในทริปนั้นมากๆก็คือหลายคนเวลาอยู่หน้ากล้องมันจะเหมือนเราเปิดสวิตช์อะไรสักอย่างเราจะพูดมากกว่าปกติเหมือนเราทำการแสดงแต่ว่าเจ้าคือชิลไม่ได้พยายามจะเอนเตอร์เทนคนดูเป็นไงก็เป็นงั้นเลยในขณะที่กิ๊บพูดกับกล้องเหมือนกับว่าตอนนั้นคนทั้งโลกกำลังจับจ้องเราอยู่เหมือนเราแบก follower จำนวน 400,000 กว่าคนไปเที่ยวกับเราด้วยทั้งที่ณปัจจุบันตรงนั้นมันมีแค่เรากับเพื่อนๆในสถานที่ที่โคตรสวยที่ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้มาอีกไหมจริงๆมันก็ยังมีความกังวลบ้างแหละเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นงานเนาะแต่ว่าพอเหมือนผ่านประสบการณ์มาสักพักทำบ่อยๆเข้าเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มไว้ใจตัวเองมากขึ้นมั้งว่าเราไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องเครียดกับมันขนาดนั้นก็ได้ปล่อยใจมีความสุขกับการใช้ชีวิตบ้างเพราะว่าคลิปแบบนี้ถ้าเรามีความสุขกับมันกิ๊บก็เชื่อว่าคนดูน่าจะรู้สึกเหมือนกับเรานะตั้งแต่นั้นก็เลยลองเปลี่ยน mindset เวลาไปเที่ยวเปลี่ยนจากการโฟกัสที่คอนเทนต์เปลี่ยนจากการโฟกัสที่คนดูเปลี่ยนเป็นโฟกัสที่ประสบการณ์ตรงหน้าแล้วให้กล้องทำหน้าที่แค่บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นไว้ฟังดูเหมือนผลลัพธ์มันน่าจะออกมาคล้ายกันใช่ไหมแต่ว่าความรู้สึกมันต่างกันมากเลยอย่างน้อยก็สำหรับกิ๊บนะเร็วๆเนี้ยจากวันนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยกิ๊บกำลังจะไปเที่ยวสถานที่หนึ่งที่สวยมากยังไงก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า